วันนี้ก็มาแนะนำกับ CNC Mini Pro นะครับตัวนี้แกน X ได้300 Y 200 Z 100นะครับสามารถแกะได้ก็เป็นพวกไม้อะคริลิกแว็กเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างงานกันนะครับที่แกะกับเครื่องนี้ก็จะเป็นตัวนี้ครับใช้โปรแกรมเป็น Capico นะครับแล้วก็ขึ้นแกะเป็น 3D ครับอันนี้จะเป็นแกะแว็กนะครับเป็นเหมือนจี้ครับก็ใช้โปรแกรม Capico เหมือนกันพวก Capico จะเหมาะกับพวกงานนูนงานปั้นพวกนี้ครับก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับจะเป็นพวกมินิ CNC หรือเป็นรุ่นไหนก็ตามสามารถติดต่อเราทาง 3D Scanner ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ